ไม่มีปลาออกมาสักตัวตรงไหนไม่ออกอ่ะตัวสีม่วงหายอ่ะปลาแล้วออกมาเดินไล่นี่หรอถ้าตัวไม่ให้เราอยู่ใกล้ๆทำไมอ่ะตกใจหรอที่กลัวใช่ไหมไม่อยู่ยิงมันจะตายเห็นเจอไหมไม่เจอตรงนั้นแล้วก็เห็นแล้ว